ดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องราคาครับยังอยู่กับเอพิโซด DIY ทำตามได้ง่ายๆนะวันนี้ผมมีไม้พาเลทยาว75เซนอยู่10แผ่นกว้างพอประมาณหนาพอประมาณจะทำอะไรนั้นเพื่อนๆตามมาดูกันนะครับไปดูกันเลยจากการคำนวณแล้วต้องใช้ไม้ยาว19 2 ตัว42 ตัว38 ตัวยาว10 เซน2 ตัว15 เซน2 ตัวเรามาเริ่มต้นเลยครับ
ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับเชลฟ์วางของ EP นี้นะครับอย่าลืมไปลองทำตามนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ